เมืองไทยก็ไม่มีโรคระบาดเกือบ3 เดือนแล้วมีแต่เฉพาะเข้ามาจากต่างประเทศถ้าคุมตัวนี้อยู่ก็พวกเราไม่ต้องลำบากมากแต่บางอาชีพก็ลำบากหน่อยพวกที่หากินกับธุรกิจท่องเที่ยวอะไรแต่ตอนนี้จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีคนอยากเที่ยวเท่าไหร่หรอกเป็นบุญของพวกเรานะได้เกิดในยุคที่มีโรคระบาดเขาบอก100 ปีมีรอบนึงรอบ100 ปีมีครั้งหนึ่งนะแสดงว่าเราเก่งรอดศึกใหญ่ในรอบ100 ปีก่อนโรคระบาดคนตายเยอะกว่านี้เมืองไทยก็ฮิวาเคยระบาดกาฬโรคเคยระบาดตายกันจนเผาศพไม่ทันฝังไม่ทันก็ทิ้งไว้ให้อีแล้งกินศพทิ้งแต่ว่าไม่ได้ทิ้งเรี่ยราดทิ้งในป่าช้าเมื่อเช้าถามพระอาจารย์นะว่าหลวงพ่อจะเทศเรื่องอะไรดีเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเวลาคิดจะเทศเรื่องนั้นเทศเรื่องนี้นะมันเปลี่ยนเรื่องไปเฉยเลยงั้นไม่มีโผในการเทศนะไม่มีสคริปต์สำนวนโวหารไม่ไพเราะไม่ได้เตรียมไว้ก่อนไม่ได้แต่งเอาไว้เทศกันด้วยใจตรงไปตรงมาเท่านั้นแหละจริงๆธรรมะนะจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย เมื่อก่อนหลวงพ่อยืนยันว่ามันง่ายมากเลยนี่พวกเราหลายคนภาวนาตั้งนานนะรู้สึกทำไมมันยากมันยากด้วยเหตุผลหลายข้อนะที่รู้สึกยากอันแรกพื้นฐานของเราไม่มีศีลเรายังกระพร่องกระแพร่งด่างพร้อยสมาธิของเราก็ไม่มีใจไม่ได้ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเคยภาวนามันสะสมข้ามภพข้ามชาติได้เพราะฉะนั้นบางคนนะตอนเด็กๆนะจิตมันก็ดีดตัวออกมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนี่ต้นทุนเขาเยอะอีกอันหนึ่งก็ต้องมีบุญพอสมควรได้พบครูบาอาจารย์ที่ดีนะแล้วก็สอนได้ตรงจริตของเราหลวงพ่อตอนเด็กๆไปเรียนสมาธิกับท่านพ่อหลีวัดอโศการามท่านสอนอานาปานสติมันถูกกับจริตชอบทุกวันนี้ตอนนอนนะยังนอนหายใจเข้าพูดหายใจออกโทอยู่เลยทำทุกคืนทำอยู่งั้นบางทีทำจนมันไม่นอนไม่หลับใจมันเบิกบานมีความสุขจิตใจได้พักผ่อนร่างกายก็นอนอยู่เวลาจะมาเดินปัญญาครูบาอาจารย์องค์แรกที่หลวงพ่อเข้าไปเรียนด้วยหลวงปู่ดูลท่านสอนให้หลวงพ่อเจริญปัญญาด้วยการดูจิตท่านไม่สอนสมถะหลวงพ่อเลยกับคนอื่นกับท่านอื่นที่ท่านสอนเรื่องสมถะสอนให้พุทโธแล้วก็คอยรู้จิตที่เป็นคนท่องพุทโธนะไม่ใช่พุทโธเฉยๆนะพุ
พุทโธเรารู้ทันจิตที่ท่องพุทโธไม่ใช่ร้องท่องพุทโธพุทโธเฉยๆนะครูอาจารย์รุ่นเก่าจริงๆท่านมุ่งมาที่จิตจะพุทโธก็ให้ได้จิตบางองค์ท่านสอนให้พิจารณาผมเส้นเดียวบางองค์ให้พิจารณากระดูกอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องของสมาธิทั้งหมดหลวงพ่อเข้าไปหาท่านท่านไม่สอนเรื่องสมาธิท่านพ่อหลีสอนมาแล้วหลวงพ่อทำอย่างที่สอนงั้นท่านก็สอนเรื่องให้ดูจงทำญาณเห็นจิตให้เหมือนตาเห็นรูปไปเลยดูตรงนี้มีญาณเห็นจิตไม่ใช่มีสติเห็นจิตมีสติเห็นจิตก็คือเห็นตัวสภาวะของจิตสติเป็นตัวรู้สภาวะแต่นี้ท่านบอกให้มีญาณเห็นจิตญาณเป็นตัวปัญญาปัญญาเห็นอะไรปัญญาเห็นไตรลักษณ์เห็นไตรลักษณ์ของตัวสภาวะเพราะฉะนั้นทีแรกก่อนที่ปัญญาจะเห็นไตรลักษณ์ของสภาวะได้ก็ต้องเห็นตัวสภาวะก่อนก็ฝึกสติสติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะเห็นสภาวะบ่อยๆว่าเราต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะดูกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทำในธรรมก็ได้ทำในธรรมเล่นยากเอาไว้ทีหลังเอาของง่ายก่อนดูกายในกายคำว่ากายในกายไม่ใช่ดูเข้าไปข้างในกายกายในกายมันเป็นเทคนิคเทอมเป็นภาษาเฉพาะภาษาวิชาการคำว่ากายในกายก็คือเรียนกายบางอย่างถ้าเข้าใจแล้วจะเข้าใจกายทั้งหมดอย่างร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยรูปตั้ง28อย่างนะมีรูปประกอบกัน28อย่างเยอะไม่ต้องเรียนทั้งหมดเรียนทั้งหมดนะไปเรียนปริยัติเอาไว้สอบเสร็จแล้วก็ลืมยังลดละกิเลสอะไรไม่ได้หรอกเรียนในทางปฏิบัตินะเราก็สุ่มตัวอย่างเรียนรูปบางอย่างเช่นไม่ต้องเรียนเรื่องรูปผู้หญิงรูปผู้ชายอะไรเงี้ยเราแค่เรียนรูปหายใจออกรูปหายใจเข้าเรียนรูปง่ายๆในสติปัฏฐานจะเริ่มจากอานาปานสติหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวหลวงพ่อเน้นหายใจออกก่อนนะในพระไตรปิฎกท่านก็สอนดูกราภิกษุทั้งหลายให้เธอคูบัลลังก์คูบัลลังก์คือนั่งขัดสมาธิตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าสติเฉพาะหน้าไม่ใช่รู้เฉพาะหน้าตัวเองนี้เฉพาะหน้าหมายถึงรู้ปัจจุบันสิ่งที่กำลังปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตานี้แหละเรียกว่ารู้เฉพาะหน้าถ้าอ่านไม่ดีนึกว่าให้รู้แต่แค่หน้านี้ไม่รู้ที่อื่นนะไม่ใช่ภิกษุทั้งหลายให้เธอคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ามันจะกลับข้างกับที่พวกเราเคยชินเราจะเคยชินหายใจเข้าก่อนเพราะเราเคยเรียนอย่างหายใจเข้าพุทหายใจออกโทใช่ไหมแล้วมาหายใจเข้าโทแล้วมาหายใจออกโทแล้วมาเข้าพุทอะไรนะรู้สึกติดขัดทำไม่ได้อันนี้เราก็ถือว่าพระพุทธเจ้าบอกหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวเราก็หายใจออกแล้วมันขัดกับพุทโธเลยทำไงนะเราก็หายใจทิ้งเป็นทีหนึ่งก่อนหายใจออกทิ้งไปยังไม่ต้องบริกรรมแล้วตอนที่หายใจเข้าเนี่ยพุทเลยนะหายใจออกอีกทีก็โธไปเลยนะงั้นช็อตแรกจังหวะแรกนะหายใจออกทิ้งไปเหมือนระบายลมในตัวออกไปนะการหายใจออกก่อนจะทำให้จิตผ่อนคลายถ้าการหายใจเข้าก่อนเนี่ยจะทำให้จิตแข็งมันจงใจมากไปพวกเราลองถอนหายใจสิถอนใจคนละเฮือกสิถอนใจดู
ถอนใจอย่างนี้ถอนเป็นไหมอย่างเงี้ยสังเกตไหมเวลาถอนใจแล้วรู้สึกไงรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกไหมงั้นการที่หายใจออกก่อนนะมันจะทำให้ผ่อนคลายจิตที่ผ่อนคลายมันเกิดสมาธิง่ายเพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะหายใจทิ้งไปหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ค่อยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะแต่ถ้าอยู่ๆก็หายใจเข้าพุทออกโทเลยหายใจเข้ามันจะแน่นนะใจมันจะอึดอัดเนี่ยทริคพวกนี้นะเราค่อยๆภาวนาแล้วเราค่อยเก็บเกี่ยวหลวงพ่อทำอานาปานสติมาตั้งแต่7 ขวบมาถึงวันนี้61 ปีที่ทำอานาปานสติทำทุกวันไม่เคยเลิกเลยทำมา61 ปีแล้วก็จับเคล็ดลับจับอะไรของมันได้หลายตัววิธีที่จะภาวนาให้จิตมีสมาธิขึ้นมามีสติมีสมาธิขึ้นมามันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าเราจับหลักมันยังไม่ได้นะไม่รู้จักทริคของมันนะก็ลำบากนิดหนึ่งแต่ใหม่ๆก็ลำบากไปก่อนอดทนทำไปเดี๋ยวมันก็จับหลักได้จับได้แล้วไม่ใช่เรื่องยากอย่างเราจะหายใจไปเนี่ยหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกอย่าทำด้วยความโลภถ้าทำด้วยความโลภจิตจะไม่สงบเราตั้งหลักว่าเราหายใจเป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้าไม่ต้องโลภไม่ได้อยากให้พระพุทธเจ้ามาให้อะไรเราบูชาท่านในฐานะที่ท่านเป็นครูของเราอย่างเราหายใจนะออกไปทิ้งทีหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปนึกถึงพระพุทธเจ้าไปนะเนี่ยใจเราจะค่อยๆสงบมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาเพราะการนึกถึงพระพุทธเจ้าการนึกถึงลมหายใจนะเป็นอนุสติทำให้ได้สมาธิแล้วการหายใจนั้นได้สมาธิถึงรูปฌานนะการดูผมขนเล็บฟันหนังนะถ้าได้รูปฌานถ้าบริกรรมพุทโธพุทโธนะได้อุปจารสมาธินี่เราเอาพุทโธประกอบเข้ากับลมหายใจเราก็เข้ารูปฌานได้นะเข้าได้นี่เราหายใจไปถือว่าเราหายใจเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าไม่ใช่หายใจเอาดีเอาสุขเอาสงบถ้าหายใจแล้วหวังความดีความสุขความสงบนะมันโลภตราบใดที่โลภสติจะไม่เกิดเพราะสติจะไม่เกิดร่วมกับกิเลสกิเลสก็ไม่เกิดร่วมกับสติเกิดด้วยกันไม่ได้งั้นเวลาภาวนาอย่าโลภถ้าโลภแล้วใจมันเครียดสมาธิไม่เกิดแล้วหายใจสบายๆไปหายใจแล้วรู้สึกไปนะหรือไม่ชอบหายใจก็มีเครื่องอยู่อย่างอื่นเช่นรู้ร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนนะอยู่ในสติปัฏฐานเท่านั้นนะการรู้ร่างกายหายใจมีสติรู้การหายใจนะเรียกว่าอานาปานสติอันที่ยืนเดินนั่งนอนนี่เรียกว่ารู้อิริยาบถนะส่วนถ้าเคลื่อนไหวรู้สึกหยุดนิ่งรู้สึกเรียกว่ามีสัมปชัญญะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราก็อย่าไปคิดมากบางคนคิดกรรมฐานใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะเลยนะกรรมฐานชนิดใหม่ๆที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้มันจะเก่งอะไรนักหนานะมันจำเป็นอะไรต้องไปคิดกรรมฐานชนิดใหม่ๆขึ้นมาอย่างบางคนทำสมาธิหมุนไปหมุนมานะโยกอะไรนะมันทำไม่ได้จริงทำไม่ได้จริงหรือบางคนมาถามหลวงพ่อว่าจะรำมวยจีนนะแล้วเจริญสติเห็นกายมันรำทำได้ไหมบอกถ้าทำเป็นก็ทำได้ทำเป็นหมายถึงเจริญสติเป็นแต่ถ้าเริ่มต้นมาจากการรำไทเก๊กอะไรเงี้ยนะใจมันจะคล้อยตามใจมันจะเลื่อนลอยตามไปใจมันไม่ตั้งมั่นนะคล้ายๆสะกดตัวเองลงไปอย่างพวกนั่งโยกเล่นเงี้ยโยกไปเรื่อยมันเหมือนสะกดตัวเอง
มันไม่ใช่สมาธิที่พระพุทธเจ้าสอนหรอกไม่ใช่ของเขาไม่ดีเขาก็ดีอย่างของเขาแต่เราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราก็ดูว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรเราเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีสัพพัญญุตญาณมีญาณทัศนะครอบคลุมหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเลือกมาสอนเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมะทั้งหมดที่ท่านรู้แต่ท่านเลือกมาสอนเราเท่าที่จำเป็นที่มีประโยชน์ที่เราทำได้งั้นสิ่งที่ท่านเลือกมาให้แล้วนะเราก็เรียนตามพวกนี้แหละง่ายดีถ้าอาจารย์รุ่นหลังเลือกมาให้เรามันจะสับสนวุ่นวายอย่างบางอาจารย์เขาบอกให้เราไปขอขมาแก้กรรมโน้นแก้กรรมนี้แล้วจะภาวนาดีแค่เชื่อว่าคนนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราก็ต้องฟังคนอื่นแล้วฟังคนอื่นเขาบอกพวกนี้แหละเจ้ากรรมนายเวรของเราชาวพุทธเราไม่มีอย่างนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มแจ้งไม่มีความกำกวมถ้ายังมีกำกวมใช่เลยเนี่ยนะไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าแล้วงั้นธรรมะของพระเจ้าไม่มีความกำกวมยกตัวอย่างนะถ้าเรามีอบายมุขนะกินเหล้ากินยาเสพติดเที่ยวเตร่เฮฮาปาร์ตี้ทุกคืนนะเพลิดเพลินดูเดี๋ยวนี้เขาเรียกดูอะไรนะทางมือถือดูซีรีส์นะดูทีนึงแล้วดูโต้รุ่งเลยอย่างเงี้ยมันเจริญได้ไหมในทางธรรมไม่มีทางเจริญหรอกมันเป็นทางเสื่อมมันเจริญไม่ได้เป็นอบายมุขดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านในการงานนี่คือพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นทางเสื่อมลองไปทำแล้วให้เจริญดูมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้และสิ่งที่ท่านสอนนะมันตรงไปตรงมาที่สุดเลยถ้าเราอยากอยู่ในสังคมแล้วอยู่กันได้อย่างสงบสุขในสังคมนะก็ต้องมีธรรมะในการอยู่กับสังคมนะมีการให้คือการแชร์กันแชร์ในสิ่งที่มีประโยชน์เรียกว่าภาษาบาลีเรียกว่าทานนี่คนไทยใช้ทานเนี่ยไปเรื่องให้วัตถุสิ่งของไปแล้วจริงๆมันจะไปตรงกับคำว่าแชร์มากกว่ามีทานคือมีการเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อกันคนนี้ไม่มีความรู้ให้ความรู้อะไรเงี้ยแชร์กันโกรธกันก็เปิดใจแชร์กันคุยกันอภัยให้กันเนี่ยมันก็อยู่ในคำว่าอภัยทานคำว่าทานมันกว้างนะถ้าเราใช้คำว่าแชร์เนี่ยจะใกล้คำนี้มากเลยถ้าเราเห็นแก่ตัวมีอะไรไม่ยอมแชร์เพื่อนนะเพื่อนจะรักไหมอย่างตอนเรียนหนังสือบางคนนะเพื่อนยืมเลคเชอร์ตลอดเลยก็ให้นะเพื่อนมันก็รักนะบางคนเนี่ยงกเพื่อนให้ติวนะแกล้งติวที่สิ่งที่คิดว่าจะไม่ออกสอบนะแกล้งติวเรื่องอื่นเลยอย่างนี้ไม่เรียกว่าแชร์นะอย่างนี้เรียกว่าชั่วหลอกเขาในบางทีกรรมสนองนะมันไปออกไอ้ที่ไปบอกคนอื่นนะมันมีเหมือนกันแหละในวัดยังเคยเจอเลยนะเก่งหลักสูตรนักธรรมกันอันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่ออกนะปรากฏว่ามันออกนะออกแชร์สิ่งที่มีประโยชน์นะแชร์ด้วยความเมตตาต่อกันนะพูดจาต่อกันให้ดีๆปิยวาจาปิยวาจาว่าพูดจาน่ารักไม่ได้แปลว่าพูดเพราะนะพูดจาน่ารักปิยวาจาอย่างกับเพื่อนเราเนี่ยบางทีก็ทักทายกันเฮียพ่อมึงตายยังเนี่ยปิยวาจาฟังแล้วมีความสุขนะนี่เพื่อนเราเพื่อนซีเรานะถ้าเราเคยคบกันมานะคุยกันแบบหนึ่งพอมาเจอหน้าสวัสดีครับผมเพื่อนผวาเลยนะมันไม่ใช่ปิยวาจาแล้วมันห่างเหินเกินไปนะเนี่ยคิดดูถ้าเรามีปิยะมีทานมีการแชร์มีปิยวาจานะ
พูดให้เขารักพูดในทางที่น่ารักอัตถจริยาทำตัวให้มีประโยชน์ถ้าทำตัวถ่วงโลกถ่วงเพื่อนไม่มีใครเขารักหรอกนะคนหนึ่งไม่สบายนะเรียกร้องจะเอาโน้นจะเอานี่เรียกร้องเอากับเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยเพื่อนไม่รักเพื่อนก็หนีหมดเนี่ยทำตัวไม่ได้เป็นประโยชน์บางทีไปหลอกคนอื่นเขานะในวงกรรมฐานเนี่ยมีเยอะเลยเที่ยวหลอกกรรมฐานนะหลอกเนี่ยไปจิตเธอเป็นอย่างนี้แล้วนะต้องไปทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยหลอกให้เขานับถือนะอันนี้ไม่ใช่อัตถจริยาไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์แต่มันหลอกลวงเขารู้จักไหมทำตัวให้เป็นประโยชน์ทำไงต้องสอนไหมนะแล้วตัวสุดท้ายนะที่เขาจะรักสมานัตตาเสมอต้นเสมอปลายวันนี้ดีพรุ่งนี้ร้ายไม่มีใครเขารักหรอกนะเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้าเถียงได้ไหมนะคนอารมณ์หวือหวานะไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวคึกอะไรขึ้นมาเนี่ยเราอยากเข้าใกล้ไหมไม่มีใครอยากเข้าใกล้หรอกเวียนหัวไม่รู้จะเอายังไงมันยิ้มหวานๆอยู่ฉับพลันมันควักมีดออกมาแทงเราแล้วก็ได้นะเรื่องเสมอต้นเสมอปลายก็สำคัญนะแล้วต้องเสมอต้นเสมอปลายในทางที่เป็นประโยชน์ด้วยในทางที่ทานนะในทางคำพูดที่น่ารักในการทำตัวให้เป็นประโยชน์อย่างเสมอต้นเสมอปลายเพราะงั้นเวลาเราจะช่วยคนอื่นเราต้องพิจารณาให้ดีนะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาทีหลังอย่างคนมายืมเงินเราให้ตลอดเลยนะนี่พอมีเรื่องโควิดที่มาเราหากินไม่ได้เขามายืมเราไม่ให้ความดีที่ให้ยืม100 ครั้งเนี่ยหายไปทันทีเลยไอ้เนี่ยงกชั่วเห็นแก่ตัวนะฉับพลันอย่างนี้เลยเพราะอะไรเพราะไม่เสมอต้นเสมอปลายแล้วเพราะงั้นเวลาทำดีก็ต้องระวังเหมือนกันนะต้องประกอบด้วยสติประกอบด้วยปัญญาเหมือนกันทำแล้วอย่าเดือดร้อนทีหลังความดีนะทำไปเถอะแต่ทำแล้วอย่าให้เดือดร้อนทีหลังนะอย่างหลวงพ่อนะชอบไปทำบุญกับโรงพยาบาลกับมูลนิธิอะไรพวกนี้ทำนะเมื่อก่อนเนี่ยทำบุญโรงพยาบาลกับพวกธนาคารวัวธนาคารควายอะไรเงี้ยหลังๆเนี่ยคนยากคนจนอะไรเนี่ยเยอะคนลำบากก็เยอะขึ้นหลวงพ่อก็เปลี่ยนไปทำโรงพยาบาลเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราไปทำที่โรงพยาบาลไม่มีใครมายุ่งกับเราทีหลังนะแต่ถ้าเราเอาเงินไปให้คนนี้อีกคนอื่นจะอยากได้ละก็จะเริ่มด่าเราแล้วว่าไม่ยุติธรรมงั้นมันจะวุ่นวายทำแล้วก็สร้างความผูกพันกับคนบางคนขึ้นมานะอย่างบางคนเนี่ยเป็นพวกผู้ช่วยสอนนะผู้ช่วยสอนรุ่นนี้ยังไม่มีเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อสอนกรรมฐานเพื่อนไว้นะแล้วไปสอนต่อไปสอนนะไปบ้านเขาโทรศัพท์คุยกันไปมาสุดท้ายเลิกกับสามีอยากมีสามีใหม่แล้วเอาลูกศิษย์เป็นสามีนะหรือเอาลูกศิษย์เป็นภรรยางั้นหลวงพ่อจะมีหลักเกณฑ์นะผู้ช่วยสอนเนี่ยไม่นัดสอนกันส่วนตัวนะตัวต่อตัวนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะสอนก็สอนในที่เปิดเผยนะเพื่อความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายในฐานะที่ยังไม่พ้นกิเลสยังไว้ใจไม่ได้ต้องระวังตัวเองต้องฉลาดในการรักษาตัวเองธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยชัดเจนนะเช่นถ้าเรามีตัณหาเราจะต้องทุกข์ทางใจถ้ามีปัญหาตัณหาเมื่อไหร่จะต้องใจต้องทุกข์ทันทีเลยนะอันนี้ไม่มีใครเถียงได้นะถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญานะถึงจุดหนึ่งโลกุตตรธรรมก็ปรากฏขึ้นเกิดมรรคเกิดผลขึ้นมาอันนี้คนที่มันยังไม่ถึงมันก็เถียงนะงั้นท่อนหลังของอริยสัจเนี่ยเอาไว้ให้คนที่รู้เรื่องฟังกันคุยกันอย่างพระคุยกันเนี่ยนะไปหาครูบาอาจารย์นะคุยธรรมะกันเนี่ยมันมากเลยนะ บางทีท่านออกปากเลยนะว่าไม่ได้คุยสนุกอย่างนี้มาเป็น10 ปีแล้วไม่มีใครคุยด้วยนะคุยธรรมะกัน
นอกนั้นก็มาเรื่องโลกเรื่องโลกคุยแล้วจืดแต่พวกเรายังเป็นชาวโลกอยู่เราดูให้ดีเถอะทุกครั้งที่มีความอยากใจจะมีความทุกข์จริงหรือไม่จริงพิสูจน์ด้วยตัวเองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่สัพพัญญูแล้วพระพุทธเจ้าสอนผิดแน่นอนแล้วแต่เรากล้าท้านะไปทำให้ถูกเหอะแล้วยังไงเถียงพระพุทธเจ้าไม่ออกหรอกนะซีโรราบกับพระพุทธเจ้าเลยงั้นเราค่อยๆนะค่อยๆสังเกตไปนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งก่อนนะแล้วก็ดูสภาวะที่เกิดขึ้นนะกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดที่เราทำแล้วสบายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้นะพุทโธอย่างเดียวก็ได้หายใจอย่างเดียวก็ได้ดูท้องพองยุบก็ได้ขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ได้นะทำอานาปานสติอะไรทำอะไรก็ได้กรรมฐานนะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังก็ได้นะเอาที่เราถนัดทำแล้วสบายใจเอาอันนั้นแหละถ้าทำแล้วเครียดไม่เอาหลวงพ่อก็เคยทำกรรมฐานเคยทำมาแล้วแทบทั้งนั้นน่ะกายตาคตาสติก็เคยทำนะดูผมลงมาเนี่ยมันสลายเลยนะเห็นหนังหัวดูหนังหัวสลายนะเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังนะสลายไปหมดเนื้อเอ็นก็ถึงท้ายกระดูกก็ระเบิดออกไปนะสลายไปอีกนะก็เห็นไตรลักษณ์ได้เหมือนกันนะงั้นกรรมฐานนะลองทำมาเยอะแยะแล้วก็เลยรู้ว่ากรรมฐานอะไรก็ได้ถ้าทำถูกแล้วใช้ได้เท่านั้นแหละขอให้ถูกเท่านั้นแหละแล้วแต่จริตนิสัยจริตนิสัยเหมาะกับการดูรูปธรรมก็ดูรูปธรรมเหมาะกับการดูนามธรรมก็ดูนามธรรมในการปฏิบัติมันมีสองขั้นของสมถะกับขั้นของวิปัสสนาขั้นของสมถะเราก็ดูตัวเองอย่างหลวงพ่อนะหลวงพ่อสามารถทำสมถะด้วยการดูจิตได้นะจับเข้าไปในความว่างจับเข้าไปที่ตัวผู้รู้จับเข้าไปในความไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์กรรมฐานก็ทำได้นะนี่พอพวกเราได้ยินอย่างนี้เรามาทำเราหาไม่เจอแล้วมันละเอียดเกินไปมันเป็นนามธรรมที่ละเอียดเกินไปในขั้นอรูปนะเราก็ใช้ของที่หยาบขึ้นมาใช้รูปเช่นหายใจเข้าหายใจออกเรารู้ไปหายใจไปแล้วก็ยังเคลิ้มยังขาดสตินะแสดงว่าการหายใจเนี่ยยังเป็นของที่ละเอียดเกินไปสำหรับเรานะเนี่ยสังเกตตัวเองละเอียดเกินไปทำให้มันหยาบขึ้นโดยเติมคำบริกรรมลงไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทถ้ามันยังเคลิ้มขาดสติอีกถ้าเติมลงไปอีกอันหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสองอะไรเงี้ยฝึกไปเรื่อยๆพอจิตเริ่มสงบการนับก็หายไปพอสงบพุทโธก็หายไปพอสงบเต็มที่ลมหายใจก็หายไปนะกลายเป็นแสงสว่างนะใจมันก็เดินไปแต่ขั้นต้นเนี่ยดูที่เราทำได้อย่างพวกพระเนี่ยนะหลวงพ่อจะบอกให้เลยในวัดหลวงพ่อเนี่ยพระหลวงพ่อเนี่ยส่วนมากหลวงพ่อให้ดูกายด้วยซ้ำไปนะไม่ใช่ดูจิตนะเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนนะพระธรรมานาปานสติก็ละเอียดไปเคลิ้มนะดูจิตก็เคลิ้มไปนะมันละเอียดเกินไปถ้าเราทำกรรมฐานที่พอดีที่เราทำได้นะถ้าสติสมาธิเรายังไม่พอเราทำกรรมฐานที่หยาบๆนะอย่างรู้ร่างกายเนี่ยเห็นร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรนั้นคอยรู้สึกไปเรื่อยๆจิตมันจะทรงพลังขึ้นมาพอจิตมันทรงพลังเด่นดวงขึ้นมาแล้วนะก็เดินปัญญาได้การทำสมถะนะเราก็ทำเลือกสมถะที่เราทำได้พอดีที่จะทำได้นะไม่ใช่ทำกรรมฐานที่ละเอียดเกินไปแล้วทำไม่สำเร็จฟุ้งซ่านหลงไปเลยหลับไปเลยงั้นไม่ดีเลือกที่พอดีกับเรานี่พอถึงขั้นวิปัสสนาเนี่ยพอเราทำสมถะมาแล้วนะจิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูได้แล้วมันตั้งขึ้นเองเราไม่ได้เจตนาตั้งถ้าเรายังเจตนาตั้งยังไม่ใช่ของจริงนะ
ค่อยๆฝึกไปจิตมันค่อยมีกำลังขึ้นมีกำลังขึ้นในส่วนมันตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาหลวงพ่อตอนฝึกเนี่ยหลวงพ่อง่ายมากเลยหลวงพ่อเห็นจิตไหลเท่านั้นจิตก็ตั้งมั่นแล้วเพราะหลวงพ่อฝึกสมาธิมาเยอะแล้วนี่ถ้าพวกเราเห็นจิตไหลแล้วจิตตั้งมั่นได้โอเคก็เล่นได้แต่จิตไหลไปแล้วก็ไหลตามจิตไปเลยหายไปเลยทั้งวันเนี่ยอันนั้นเล่นไม่ไหวนะสติไม่พอสมาธิไม่พองั้นถ้ามีใจที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นเจริญปัญญาเวลาเจริญปัญญานะไม่ต้องสนใจหรอกว่าสายกายหรือสายจิตสติระลึกรู้อะไรก็รู้อันนั้นแหละสติมันชอบรู้กายมันก็ไปรู้กายบ่อยๆสติมันชอบรู้นามธรรมมันก็ไปรู้นามธรรมบ่อยๆก็แล้วแต่มันจะเป็นไม่ห้ามมันถ้าจงใจจะรู้อันเดียวนะฉันจะกลายเป็นการเพ่งทันทีกลายเป็นสมถะอีกแล้วนะตกจากวิปัสสนากลายเป็นสมถะไปเพราะเรารู้ไปสบายๆนะพอใจมันตั้งมั่นแล้วเราก็อยู่กับกรรมฐานของเราไปเช่นอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธของเราแหละแต่เราไม่บังคับใจให้นิ่งสักพักหนึ่งใจมันจะทำงานมันจะปรุงชั่วบ้างปรุงดีบ้างปรุงความว่างๆคือความไม่ปรุงบ้างปรุงมีสามัญนะปรุงชั่วปรุงดีปรุงความไม่ปรุงแต่งก็คือปรุงนะก็ปรุงทั้งสามัญนะตัวพ่อตัวแม่มันก็คือตัวอวิชชาด้วยกันทั้งหมดแล้วแหละตัวปรุงทั้งหมดเป็นลูกของอวิชชานี่เราไม่บังคับมันว่าจะต้องปรุงดีตลอดห้ามปรุงชั่วหรือทำใจปรุงว่างๆไม่ต้องทำอย่างนั้นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ใจเป็นแค่คนรู้คนดูรู้บ้างเผลอบ้างก็ได้ไม่ต้องรู้ตลอดเวลารู้ตลอดเวลายังไม่ใช่ภูมิที่เราจะทำได้นะรู้บ้างเผลอบ้างแต่อย่าเผลอนานจนน่าเกลียดถ้าเรามีเครื่องอยู่เราจะไม่เผลอนานนะไหลปุ๊บก็จะรู้ไหลปุ๊บก็จะรู้ในที่สุดใจก็จะมีพลังนะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาคราวนี้พอใจมันไหลปุ๊บมันก็จะเห็นจิตมันไหลนะทันทีที่เห็นจิตไหลจิตผู้รู้ก็ตั้งขึ้นมาอีกเนี่ยเห็นเดี๋ยวหลงไปเดี๋ยวรู้เดี๋ยวหลงไปเดี๋ยวรู้เห็นสภาวะที่เป็นคู่แล้วนะหลงกับรู้มันของคู่กันนะรู้ไปเรื่อยๆต่อไปปัญญามันจะเกิดจิตรู้มันก็ไม่เที่ยงเว้ยเดี๋ยวมันก็กลายเป็นจิตหลงจิตไหลจิตไหลมันก็ห้ามไม่ได้มันจะไหลก็ไหลของมันเองเป็นอนัตตาเนี่ยการเดินปัญญานะไม่ใช่การคิดแต่ต้องมีสภาวะรองรับเช่นเราเห็นจิตมันเคลื่อนไปเห็นจิตมันเด่นดวงขึ้นมาเคลื่อนไปตรงที่เคลื่อนไปเนี่ยพอเรารู้ทันว่ามันเคลื่อนตัวที่เคลื่อนจะดับเกิดจิตใหม่เป็นผู้รู้ขึ้นมาใหม่คนละตัวกันนะจิตไม่ได้มีตัวเดียวนะไม่ใช่มีดวงเดียวไม่ใช่ตัวนี้ไหลไปแล้วพอรู้ว่าไหลแล้วดึงคืนอย่างนี้ไม่ถูกแล้วจิตนั้นเกิดดับตลอดเวลาเพราะงั้นไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ไปนะแค่นี้ก็เดินปัญญาได้แล้วนะหลวงพ่อตอนเรียนกับหลวงปู่ดุลนะช่วงหลังๆดูอยู่แค่นี้จิตไหลแล้วก็รู้ไหลแล้วก็รู้มันครอบคลุมกรรมฐานทั้งหมดอยู่แล้วล่ะนะนี่ถ้าตรงนี้ไม่เห็นนะอย่างเราขี้โกรธเนี่ยเราก็เห็นเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หายนี่ก็เป็นธรรมะที่เป็นคู่กันนะมีโกรธกับไม่โกรธสลับกันไปโกรธก็ไม่เที่ยงไม่โกรธก็ไม่เที่ยงโกรธก็ห้ามไม่ได้ไม่โกรธก็รักษาไม่ได้เนี่ยเห็นไตรลักษณ์นี่คือตัวปัญญานะหรือเห็นร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนอยู่เนี่ยนะร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์บีบคั้นอยู่นั่งนานๆก็ปวดนอนนานๆก็เมื่อยนะทนไม่ไหวก็ต้องขยับไปขยับมาหนีความทุกข์ทำไมร่างกายต้องเคลื่อนไหวนะไม่คงที่เพราะว่ามันถูกความทุกข์บีบคั้นเนี่ยเราเห็นความจริงนะกายนี้ไม่ใช่ของดีกายนี้คือตัวทุกข์หรือบางทีก็เห็นร่างกายไม่ใช่เราหรอกเป็นวัตถุมีธาตุไหลเข้าแล้วก็มีธาตุไหลออกนะดูอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่จิตมันจะเห็นนะขอให้มีสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางเท่านั้นเดี๋ยวปัญญามันเกิดเองนะพอสติระลึกรู้กายมันก็เห็นไตรลักษณ์ของกายและจิตที่เป็นคนรู้กายนะพอมันเห็นความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วเกิดขึ้นจิตเป็นคนรู้มันก็จะเห็นว่าทั้งสุขทุกข์ดีชั่วทั้งจิตเนี่ยล้วนแต่ไม่เที่ยงล้วนแต่บังคับไม่ได้นะก็เห็นอย่างเดียวกันนะกับดูกายก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละนะงั้นตรงนี้แหละคือตัวปัญญาจิตมันเห็นของมันเองไม่ต้องทุรนทุราย
ไหนนั่งแล้วไม่กระดิกแล้วจะดูทุกข์สิดูทุกข์มากเลยนะทุกข์เนี่ยร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์นะอะไรเงี้ยแต่พอขยับก็หายแล้วนะอย่างนี้จิตไม่เชื่อจิตไม่เชื่อยกเว้นแต่ใจแข็งจริงๆนะครูบาอาจารย์หลายองค์เนี่ยที่ท่านใจแข็งจริงๆเวลากายทุกข์นี่ท่านให้มันทุกข์เลยนะกี่ชั่วโมงท่านก็จะดูมันอยู่อย่างนั้นไม่กระดูกกระดิกนะท่านบอกว่ามันทุกข์เหมือนภูเขาลงมาทับนะบดขยี้ลงในกายนี่มันทุกข์จริงๆนะสุดขีดของท่านนะจิตก็สลัดโลกธาตุทิ้งไปเลยนะพ้นโลกไปเลยนะเข้าถึงธรรมแท้ถึงจิตแท้ธรรมแท้ไปเลยบางท่านก็ดูจิตนะสุดท้ายเนี่ยจิตรวมตัวลงมาที่ตัวผู้รู้เนี่ยแล้วก็เห็นมันเป็นตัวทุกข์นะทุกข์หนักหนาสาหัสนะเหมือนภูเขาลงมาขยี้เหมือนกันเลยนะไม่ได้แตกต่างกับที่ดูกายกันหรอกนะนี่บางองค์ท่านเห็นอย่างนี้นะบางองค์ท่านก็ดูง่ายๆนะเห็นมันไม่ใช่เราแล้วท่านก็วางไปเลยแล้วแต่จริตนิสัยถ้าพวกทรงฌานเนี่ยจะเห็นต้องประกอบด้วยทุกข์ถึงจะผ่านได้เพราะเวลาเข้าฌานมันมีแต่ความสุขนะเพราะฉะนั้นจิตที่ทรงฌานจิตที่มีความสุขที่ไปดูให้มันทุกข์เนี่ยดูไม่ได้ใจมันไม่ปล่อยจิตหรอกนะมันจะยอมปล่อยแต่ว่าปัญญาแทงตลอดลงไปว่าตัวจิตนั่นแหละตัวทุกข์ถ้าเห็นอย่างนี้ถึงจะยอมปล่อยแต่ถ้าเราเป็นพวกมีศรัทธามากอะไรอย่างนี้นะเห็นเกิดดับไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงกายก็ไม่เที่ยงอะไรเงี้ยเห็นไม่เที่ยงก็ยอมวางแล้วนี่ยอมง่ายพวกนี้ยอมง่ายนะพวกปัญญาเยอะเห็นนั่นก็ไม่ใช่เราไอ้นี่ก็ไม่ใช่เราแล้วก็ยอมวางแต่พวกสมาธิเห็นทุกข์แสนสาหัสนะถึงจะยอมวางนะเนี่ยค่อยๆฝึกไปนะธรรมะของจริงไม่มีวันล้าสมัยไม่ต้องเปลี่ยนอย่างวิชาแพทย์เนี่ยเปลี่ยนอยู่เรื่อยเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวไม่ให้ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวให้กลับมาทำอีกแล้วอะไรเงี้ยแค่กินไข่นะยังกลับไปกลับมาเลยยุคหนึ่งให้กินไข่ยุคหนึ่งไม่ให้กินไข่ยุคนี้ให้กินไข่อีกแล้วนะเนี่ยขนาดวิชาทางแพทย์นะยังแกว่งไปแกว่งมาเลยธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีแกว่งยังไงก็อย่างนั้นกี่พันปีมาแล้วก็ทรงคุณค่าอยู่อย่างนี้แหละไม่มีทางเปลี่ยนแปลงนะเมื่อเราไม่ต้องทำซ่าคิดธรรมะใหม่ๆขึ้นมาหรอกนะไอ้ที่ท่านสอนนะทำให้ได้ก็แล้วกันแค่นั้นก็พ้นทุกข์แล้วหมดแต่ซ่าแล้วคิดวิธีใหม่ๆขึ้นมานะไม่เห็นจะรอดสักรายนึงมีแต่กิเลสยิ่งหนักกว่าเก่าสินะกูเก่งอย่างนั้นนะวันนี้พอสมควรนะเลยไป5 นาทีส่งกันบ้านหมายเลข20ครับหลวงพ่อให้การบ้านคือให้หนูกลับไปบริกรรมพุทโธแล้วรู้ทันจิตที่ไหลไปคิดหนูปฏิบัติในรูปแบบเช้าเย็นตามที่หลวงพ่อสอนพอพุทโธไปจะเห็นจิตไหลไปคิดตลอดสลับกับเห็นจิตที่มีโทสะแต่สังเกตช่วงก่อนหน้านี้จะสามารถรู้ทันโมหะและโทสะได้ดีกว่านี้ช่วงนี้รู้สึกจิตไม่ตั้งมั่นอยากขอเมตตาหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติด้วยค่ะขอบคุณค่ะสมาธิมันไม่พอละนะต้องทำกรรมฐานเพิ่มสมาธิหน่อยรู้สึกลงในร่างกายเลยนะไม่ต้องไปนั่งทำสมาธิด้วยจิตหรอกเพราะจิตของเราเนี้ยหมดพลังไปแล้วเอามาลงมาที่กายอย่างเนี้ยกายยืนอยู่รู้สึกกายพยักหน้ารู้สึกนะรู้สึกถึงกายที่เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้กำลังขึ้นมาแล้วกลับไปดูจิตดูใจได้ชัดขึ้นมาอีกหลวงปู่มั่นถึงบอกดูกายเพื่อให้เห็นจิตนะงั้นกลับไปดูกายเพิ่มขึ้นสมาธิจะได้เพิ่มตอนนี้สมาธิไม่พอหมายเลข29ครับส่งการบ้าน2 ปีก่อนหลวงพ่อให้หายใจแล้วรู้สึกเพราะจิตติดความสุขไม่เข้าฐานช่วงนี้เห็นทุกขเวทนาในกายเยอะมากเห็นภาระของร่างกายเวลาจิตมีแรงจะเห็นเวทนาเกิดดับอยู่ในกายเห็นจิตเดี๋ยวฟุ้งเดี๋ยวซึมเปลี่ยนไปได้เองขอคำแนะนำด้วยค่ะภาวนาดีขึ้นเยอะแล้วนะที่เห็นนั้นเห็นถูกแล้วรู้ลงในกายนั่นแหละไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่ทุกข์แต่ถ้าดู
กายแล้วทุกข์จนทนไม่ไหวนะกลับมาหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปนะแต่ถ้าดูกายแล้วจิตสงบได้ก็ใช้ดูกายทำสมถะไปเลยผมขนเล็บฟันหนังถ้าทำแล้วจิตยังไม่มีเรี่ยวมีแรงก็หายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปเห็นร่างกายหายใจไปนะเอากายมาช่วยหน่อยดูจิตอย่างเดียวรวดไปนะกำลังไม่พออาการที่คุณเป็นเนี่ยหลวงพ่อเคยเป็นแล้วหลวงตามหาบัวท่านแก้ให้นะเราดูจิตไปเรื่อยเลยแล้วเราว่าเราเดินปัญญาอยู่สุดท้ายนะมันไม่พัฒนานะมันเหมือนมันไม่มีกำลังมันมีแต่ความสุขสบายว่างๆไปงั้นนะหลวงตาท่านบอกว่ามันดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้งั้นเราไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทสักช่วงหนึ่งนะให้จิตมีกำลังก่อนให้จิตมีกำลังแล้วกลับมาดูกายกลับมาดูจิตได้ไม่งั้นไม่มีกำลังพอสมาธิของฆราวาสมันน้อยวันหนึ่งยุ่งกับเรื่องอื่นซะเยอะนะงั้นเพิ่มสมถะขึ้นหมายเลข32ครับขอถวายการปฏิบัติบูชาแด่หลวงพ่อค่ะรายงานการปฏิบัติในรูปแบบทุกวัน40นาทีอย่างน้อยระหว่างวันใช้การสวดมนต์ในใจเป็นฐานขอหลวงพ่อเมตตาให้การบ้านค่ะสาธุค่ะเวลาสวดมนต์แล้วใจมันหนีไปคิดเรารู้ไหมนะถ้าอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคือเราใช้จิตของเราเป็นวิหารธรรมจิตหนีไปเราก็รู้จิตตั้งมั่นอยู่เราก็รู้นะอย่างตอนนี้จิตหนีไปคิดเรารู้ไหมนะถ้ารู้ก็ใช้ได้นะแต่ช่วงไหนดูจิตไม่ชัดก็มาดูกายนะอย่าไปรังเกียจร่างกายเลยร่างกายมันดูง่ายมันไม่เคยหนีไปไหนแต่จิตมันหนีเก่งงั้นดูจิตบางทีจิตมันหนีไปแล้วหามันไม่เจอแล้วหาไม่เจอไม่ต้องไปหามันนะมารู้สึกร่างกายไว้แต่เดี๋ยวหนึ่งก็มีแรงก็ดูจิตได้ต่อนะที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะแต่จิตเนี่ยมันกระจายกว้างออกไปนิดนึงขนาดนี้รู้สึกไหมมันกว้างออกไปนะเพราะฉะนั้นสมาธิมันยังไม่ทรงตัวเข้ามาก็ให้รู้ทันแล้วทำสมถะของเราไปใจตั้งมั่นแล้วก็เดินปัญญาต่อมันจะเห็นว่าความรู้สึกทุกอย่างเกิดแล้วดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับนะดูอย่างนี้ก็ได้หมายเลข35ครับภาวนาด้วยการเจริญสติรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจเพิ่มกำลังสติแก้อาการจิตแช่ง่วงการภาวนาแบบนี้ถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือยังมีอะไรควรเพิ่มเติมในการภาวนาถูกต้องแล้วล่ะนะภาวนาของเราต่อไปที่ทำอยู่ถูกต้องแล้วเวลาจิตมันเกร็งขึ้นมาเราก็รู้นะมันเกร็งอย่างขนาดนี้มันไม่เป็นธรรมชาติแล้วเราก็รู้มันตื่นเต้นมันก็เลยไปบังคับตัวเองไว้นะจิตหนีไปคิดเราก็รู้จิตเป็นยังไงเราก็รู้ไปนะดีจิตมีพลังขึ้นเยอะแล้วนะหนูใช้กรรมฐานอะไรจิตถึงมีแรงขึ้นมาเนี้ยใช้ได้รู้สึกไปเรื่อยๆนะต่อไปหมายเลข41ครับกราบหลวงพ่อครับส่งการบ้านในรอบเกือบ1 ปีครับปฏิบัติในรูปแบบตลอดครับรู้สึกว่าจะถนัดดูร่างกายที่เคลื่อนไหวมากกว่าดูจิตขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำการปฏิบัติเพื่อให้เจริญยิ่งขึ้นไปครับทำถูกแล้วล่ะดูกายไปเรื่อยๆนะแล้วจิตมันเป็นคนดูเดี๋ยวมันก็รู้จิตเองแหละที่เราฝึกอยู่นี่ใช้ได้แล้วนะจิตมันมีพลังขึ้นมาแล้วรู้สึกไหมจิตใจที่มันมีพลังนะมันจะรู้ตื่นเบิกบานโดยเราไม่ต้องบังคับมันถ้าเราไปบังคับมันเมื่อไหร่มันจะเครียดใจมันจะหนักแน่นแข็งซึมทื่อไปไม่ดีที่ฝึกอยู่นั้นใช้ได้แล้วละดีแล้วละทำให้มากนะทำสม่ำเสมอไปตัดตัวนี้ออกตัวโลภอยากได้ผลเร็วๆนะตัวนี้ยังขวางเราอยู่
ดูออกไหมตัวนี้นะระวังตัวนี้ไว้มันภาวนาแล้วมันอยากได้ผลเร็วๆรู้ไปหมายเลข47ครับรู้สึกไม่คืบหน้าในการภาวนาคล้ายเข้าใจบนความคิดขอการบ้านที่เหมาะกับตัวเองโดยเฉพาะครับดูร่างกายไปนะดูมันทีละส่วนเลยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแต่ละส่วนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราคิดพิจารณาเข้าไปเลยใจมันชอบคิดก็พามันคิดแต่ว่าคิดอยู่ในเรื่องของอนุสตินี่แหละนะจำได้ไหมลองทำดูนะแล้วมาส่งกันบ้านจิตนะมันมีพลังขึ้นมามากพอสมควรแล้วละมันดีกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วละนะนี่มันไม่ยอมเดินปัญญาเวลาจะเดินปัญญามันฟุ้งซ่านแทนทุกทีไปเราก็มาช่วยมันนะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังของเราไปเรื่อยๆผมมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้นะไม่เที่ยงอย่างนี้บังคับไม่ได้อย่างนี้นะค่อยๆดูเป็นส่วนไปนะขนรูปร่างเป็นอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้นะบังคับไม่ได้อย่างนี้อะไรไม่เที่ยงนะหลุดล่วงไปอะไรเงี้ยเนี่ยค่อยๆดูแต่ละส่วนไปดูพิจารณาอยู่ในกายนี่แหละนะจะได้ดีกว่านี้อีกดีหมายเลข49ครับเห็นดับมากขึ้นเห็นมุมมองของอนัตตามากขึ้นอะไรคือเหตุให้พละห้าเข้มแข็งและสมดุลมากยิ่งขึ้นครับตัวที่ทำให้สมดุลคือตัวสติของเราแหละทำให้พละสมดุลที่เหลือก็อยู่ที่การฝึกของเราแล้วล่ะนานๆฝึกทีมันก็ไม่เข้มแข็งแล้วพยายามมีสติอยู่กับปัจจุบันเรียนรู้กายรู้ใจของเราไปเรื่อยยิ่งรู้ความจริงมากเท่าไหร่ศรัทธาเราก็ยิ่งแน่นแฟ้นยิ่งเห็นความจริงนะวิริยะของเราก็ยิ่งขยันทำไปแล้วไม่เห็นผลสักทีขี้เกียจมีสติเป็นตัวสำคัญเป็นตัวที่ทำให้พละห้าสมดุลกันอยู่ที่ตัวสตินะแล้วบางทีภาวนาไปแล้วใจมันฟุ้งซ่านดูอะไรไม่รู้เรื่องกลับมาทำสมาธิทำสมาธิแล้วจิตมันสงบนิ่งเฉยอยู่ไม่ดีออกไปเจริญปัญญาพาจิตมันคิดพิจารณาลงในร่างกายไปเลยแล้วศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจะค่อยๆแก่กล้าขึ้นยิ่งพอเราภาวนาเห็นผลแล้วเนี่ยใครจะมาให้เราบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนผิดเนี่ยเราพูดไม่ได้เลยใจเราไม่เชื่อเพราะศรัทธาของเราแน่นแฟ้นแล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนถูกเนี่ยศรัทธาแน่นแฟ้นขึ้นมาก็เพราะปัญญามันสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วงั้นพละห้าอินทรีย์ห้าเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ว่าทำอะไรก็ต้องมีสติถ้าไม่มีสติบางทีสมาธิล้ำไปหรือความเพียรมากไปสมาธิก็ตกอย่างเงี้ยศรัทธามากไปปัญญาก็ตกเนี่ยมันเป็นคู่ของมันตัวที่จะทำให้สมดุลมีสติไปเจริญสติเจริญปัญญาไปเรื่อยเห็นความจริงมากเท่าไหร่ศรัทธาก็มากเท่านั้นแหละยิ่งเห็นความจริงความเพียรก็มากเท่านั้นแหละภาวนาแล้วไม่เห็นผลไม่เห็นความจริงสักทีมันก็ขี้เกียจวิริยะมันก็ไม่มีนะงั้นเราเพิ่มพละห้าด้วยการปฏิบัติเอานะหมายเลข52คนสุดท้ายครับการปฏิบัติในรูปแบบใช้การเดินจงกรมอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมงและสวดมนต์ไหว้พระตามสะดวกเครื่องอยู่เวลาฟุ้งหนักคือพุทโธในแต่ละวันดูสภาวะโดยการไหลแล้วรู้ค่ะอยากกลับเรียนถามหลวงพ่อว่าที่ปฏิบัติมาถูกต้องไหมคะถูกแต่ต้องทำอีกนะทำไปเรื่อยๆอยากได้ผลเร็วๆมันจะยิ่งช้าทำไปสบายๆการปฏิบัติทั้งหลายทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ได้ทำเพื่อเอาอะไรนะตั้งใจไว้อย่างนี้
ใจเรายังโลภอยู่งั้นเราค่อยๆสังเกตไปอย่าทำด้วยความโลภนะทำด้วยความเสียสละเนี่ยยอมเดินเหน็ดเหนื่อยนะทีละชั่วโมงอะไรเนี่ยถือว่าเป็นพุทธบูชาบูชาคุณพระพุทธเจ้าเนี่ยวางใจอะไรให้มันออกนอกตัวเองไม่ใช่ส่งจิตออกนอกนะหมายถึงไม่ได้ทำอะไรเพื่อเซิร์ฟอัตตาตัวตนนะไม่ใช่นั่งสมาธิได้เยอะกูเก่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ล้มเหลวแล้วนะนั่งสมาธิก็ถือว่านั่งบูชาพระพุทธเจ้าเดินจงกรมบูชาพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยไม่เอาผลประโยชน์เข้าตัวนะการภาวนามันจะราบรื่นแล้วมันจะไม่รู้สึกว่าช้าเพราะเราไม่ได้หวังอะไรถ้าเราหวังมันจะช้าตลอดนะเพราะมันไม่ได้เร็วเท่าที่หวังหรอกถ้าภาวนาแล้วหวังนะช้าถ้าภาวนาแล้วไม่ได้หวังนะเร็วนะที่พูดอย่างนี้นะพูดมาจากประสบการณ์จริงเลยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะหลวงพ่อจะเร่งภาวนานะตั้งแต่เป็นโยมอะไม่อยากกลับมาเกิดในโลกแล้วพยายามใจมันโลภไม่ได้ผลหรอกนะค่อยมาภาวนาทีหลังเนี่ยใจมันไม่โลภแล้วจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นจะได้อะไรไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นความชุ่มฉ่ำเบิกบานจิตใจของเราโดยที่เราไม่ต้องแสวงหายิ่งเราอยากได้ยิ่งทุกข์ใจยิ่งฟุ้งซ่านงั้นทำกรรมฐานทำไปสบายๆบูชาพระพุทธเจ้าจะได้ผลไม่ได้ผลก็เรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเราจิตไม่ใช่เราหรอกจิตนี้มันยังโง่อยู่ก็ให้มันเรียนนานหน่อยจิตนี้มันฉลาดแล้วมันเคยเรียนมานานแล้วมันฉลาดแล้วก็เรียนอีกไม่มากมันก็ได้มรรคผลเราเลือกไม่ได้ว่าจะช้าหรือเร็วอยู่ที่กรรมของเราอยู่ที่การกระทำของเรามันอย่าโลภนะของคุณยังโลภอยู่หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วเชิญ